ในขณะที่โลกกำลังมุ่งหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ทางพลังงานทรัพยากรหนึ่งกำลังเป็นตัวกำหนดอนาคตของยานยนต์ไฟฟ้าและการกักเก็บพลังงานทั่วโลกลิเธียมแร่ธาตุที่เบาที่สุดในตารางธาตุแต่กลับแบกรับความหวังอันหนักอึ้งของมนุษยชาติในการต่อสู้กับวิกฤตสภาพภูมิอากาศทว่าเบื้องหลังของการปฏิวัติพลังงานสะอาดนี้ซ่อนไว้ซึ่งการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมอันรุนแรงและความเสี่ยงต่อชุมชนท้องถิ่นที่ไม่มีใครพูดถึงติดตามเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อพลังงานสะอาดในลิเธียมทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์เปลี่ยนแปลงโลกครับ 1. อำนาจใหม่แห่งโลกพลังงานลิเธียมเคยเป็นเพียงธาตุที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรมแก้วและเซรามิกอีกทั้งในทางการแพทย์แต่ในปัจจุบันกลายเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ระดับโลกที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพลังงานสะอาดข้อมูลในปี 2023 ชี้ให้เห็นว่า 87% ของการใช้ลิเธียมทั่วโลกถูกนำไปผลิตแบตเตอรี่ขณะที่เพียง 4% ใช้ในอุตสาหกรรมเซรามิกและแก้ว2% สำหรับจาระบีหล่อลื่นและอีกเพียงเล็กน้อยในอุตสาหกรรมอื่นๆการกระจายตัวของลิเธียมบนพื้นโลกไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสมดุลโดยประเทศโบลิเวียอาร์เจนตินาและชิลีครองสัดส่วนมากกว่า 50% ของปริมาณลิเธียมสำรองทั่วโลกพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมลิเธียมในทวีปอเมริกาใต้นี้กำลังกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่จะส่งผลกระทบต่อทิศทางการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานทางเลือกทั่วโลกแต่ในทางกลับกันออสเตรเลียกลับเป็นผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่จากเหมืองหินเพกมาไทต์โดยเฉพาะจากเหมืองกรีนบุชเชสความต้องการลิเธียมกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยคาดการณ์ว่าภายในปี 2030 ความต้องการลิเธียมคาร์บอเนตจะพุ่งสูงขึ้นถึง 4 ล้านตันซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 700% เมื่อเทียบกับปี 2021 โดยจะถูกขับเคลื่อนโดยตลาดยานยนต์ไฟฟ้าที่คาดว่าจะมีสัดส่วนมากกว่า 60% ของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั่วโลกภายในปี 2030 เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากเพียง 4.6% ในปี 2020 อย่างไรก็ตามภูมิรัฐศาสตร์ของลิเธียมกำลังสร้างความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงทางพลังงานในอนาคตประเทศที่ไม่มีแหล่งลิเธียมอาจต้องพึ่งพาการนำเข้าส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลทางอำนาจและอาจนำไปสู่ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศความกังวลนี้ยิ่งทวีความรุนแรงเมื่อพิจารณาว่าทรัพยากรนี้กำลังกลายเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 2. สงครามเงียบเพื่อครองทรัพยากรแห่งอนาคตจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตั้งแต่ปี 2015 แม้จีนจะไม่ได้เป็นประเทศที่มีปริมาณลิเธียมสำรองมากที่สุดแต่ว่าได้วางยุทธศาสตร์ในการควบคุมห่วงโซ่อุปทานการผลิตแบตเตอรี่อย่างชาญฉลาดโดยเฉพาะการแปรรูปลิเธียมจากหินเพกมาไทต์ที่นำเข้าจากออสเตรเลียเพื่อผลิตเป็นลิเธียมคาร์บอเนตและลิเธียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารประกอบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่บริษัทยักษ์ใหญ่ในจีนอย่าง BYD และ NIO กำลังขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างรวดเร็วยอดขายรถรุ่น BYD ถัง EV ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากประสิทธิภาพด้านพลังงานและระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้นซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงราคาของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนโดยรวมของยานยนต์ไฟฟ้าราคาเฉลี่ยของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนลดลงถึง 89% จาก $1,100 ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเหลือเพียง$137ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงโดยในช่วงปี 2010 ถึง 2020 แม้ราคาจะลดลงอย่างมากแต่ว่าต้นทุนของชุดแบตเตอรี่ยังคงมีสัดส่วน 30-40% ของต้นทุนรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดขึ้นอยู่กับขนาดของรถและความจุแบตเตอรี่นโยบายของรัฐบาลจีนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาตรการจูงใจทางการเงินสำหรับการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และการขยายโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จล้วนส่งผลให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเติบโตอย่างรวดเร็วซึ่งส่งผลให้ความต้องการลิเธียมในอุตสาหกรรมยานยนต์เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย 3. ต้นทุนที่มองไม่เห็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องหลังการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อโลกที่สะอาดขึ้นกลับซ่อนต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมอันหนักหน่วงโด
ดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลทรายอาตากามาในชิลีซึ่งเป็นแหล่งผลิตลิเธียมจากน้ำเกลือใต้ดินขนาดใหญ่การสกัดลิเธียมในพื้นที่แห้งแล้งนี้ต้องใช้น้ำในปริมาณมหาศาลถึง 65% ของทรัพยากรน้ำที่มีอยู่ในภูมิภาคส่งผลให้แหล่งน้ำสำหรับชุมชนท้องถิ่นลดลงอย่างน่าวิตกนอกจากการสูบน้ำในปริมาณมหาศาลแล้วกระบวนการทำเหมืองลิเธียมยังปล่อยสารเคมีอันตรายลงสู่สิ่งแวดล้อมทั้งสารหนูโบรอนและแมกนีเซียมซึ่งสามารถปนเปื้อนแหล่งน้ำและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ป่ามีการตรวจพบสารอันตรายเหล่านี้ในแหล่งน้ำโดยรอบพื้นที่การทำเหมืองก่อให้เกิดความกังวลอย่างหนักเกี่ยวกับความปลอดภัยของน้ำดื่มสำหรับชุมชนท้องถิ่นระบบนิเวศในพื้นที่สามเหลี่ยมลิเธียมกำลังแบกรับผลกระทบที่รุนแรงงานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าการทำเหมืองลิเธียมส่งผลต่อประชากรนกฟลามิงโกและสัตว์ป่าอื่นๆในภูมิภาคความมั่นคงทางอาหารของชุมชนท้องถิ่นก็ได้รับผลกระทบเช่นกันการใช้น้ำในปริมาณมากเพื่อการสกัดลิเธียมทำให้น้ำสำหรับการเกษตรลดลงนอกจากนี้พืชผลที่ปลูกใกล้กับพื้นที่สกัดลิเธียมยังได้รับผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตมีรายงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าลิเธียมสามารถเป็นพิษต่อพืชได้กระทบโดยตรงต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชนพื้นเมือง 4. เส้นทางการสกัดลิเธียมจากภูเขาสู่ทะเลสาบเกลือแหล่งลิเธียมทั่วโลกสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทหลักคือน้ำเกลือใต้ดินซึ่งคิดเป็น 66% ของปริมาณลิเธียมสำรองทั่วโลกหินเพกมาไทต์ที่คิดเป็น 30% และดินเหนียวอีก 4%แต่ละแหล่งต้องใช้กระบวนการสกัดที่แตกต่างกันและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระดับที่ไม่เท่ากันน้ำเกลือใต้ดินจากทะเลสาบเกลือเป็นแหล่งลิเธียมที่มีต้นทุนต่ำที่สุดโดยมีค่าใช้จ่ายระหว่าง 2,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันการสกัดลิเธียมจากน้ำเกลือใต้ดินใช้กระบวนการระเหยตามธรรมชาติซึ่งอาศัยแสงอาทิตย์ในการระเหยน้ำออกจากน้ำเกลือทำให้ลิเธียมมีความเข้มข้นมากขึ้นกระบวนการนี้ใช้เวลา 10-24 เดือนจึงจะเสร็จสมบูรณ์แม้จะเป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุนแต่ก็ใช้น้ำในปริมาณมากโดยการผลิตลิเธียมคาร์บอเนต1ตันจากน้ำเกลือต้องใช้น้ำจืด 15.5 ถึง 32.8 ลูกบาศก์เมตรในขณะที่การผลิตลิเธียมไฮดรอกไซด์ต้องใช้น้ำ 31 ถึง 50 ลูกบาศก์เมตรอย่างไรก็ตามมีเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังอยู่ในระหว่างการวิจัยและพัฒนาซึ่งเรียกว่าการสกัดลิเธียมโดยตรงหรือ DLE โดยจะสามารถลดเวลาในการสกัดลิเธียมและลดการใช้น้ำลงอย่างมากและยังสามารถผลิตน้ำจืดได้สูงถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อตันของลิเธียมคาร์บอเนตเปลี่ยนวิกฤตการใช้น้ำให้เป็นโอกาสในการสร้างน้ำจืดในพื้นที่แห้งแล้งในขณะเดียวกันการสกัดลิเธียมจากหินเพกมาไทต์โดยเฉพาะแร่สปอดูมีนมีต้นทุนสูงกว่าอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 6,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรุนแรงกว่าการสกัดจากน้ำเกลือถึง 9.3 ถึง 60.4 เท่าเนื่องจากต้องใช้พลังงานสูงและใช้สารเคมีเข้มข้นในกระบวนการแปรรูปส่วนการสกัดจากดินเหนียวยังมีต้นทุนสูงที่สุดระหว่าง 7,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันและเทคโนโลยีสำหรับการสกัดลิเธียมจากดินเหนียวอย่างคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนั้นยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา 5. สมดุลแห่งการพัฒนาการใช้ลิเธียมในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าสามารถนำเสนอทางแก้ปัญหาที่สำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคการขนส่งโดยเฉพาะเมื่อไฟฟ้าที่ใช้มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนแต่คำถามที่ท้าทายคือผลกระทบสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ผลิตลิเธียมคุ้มค่ากับประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมโลกหรือไม่ในขณะที่ชุมชนท้องถิ่นในสามเหลี่ยมลิเธียมต้องแบกรับภาระทางสิ่งแวดล้อมแต่ประโยชน์ด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกลับตกอยู่กับประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งมีอัตราการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสูงความไม่เท่าเทียมนี้สร้างคำถามเกี่ยวกับความยุติธรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม 6. อนาคตของลิเธียมและพลังงานสะอาดความต้องการลิเธียมคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าโดยการคาดการณ์ชี้ว่าภายในปี 2030 ความต้องการลิเธียมคาร์บอเนตจะสูงถึง 4 ล้านตันเพิ่มขึ้นถึง 700% เมื่อเทียบกับปี 2021 การเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ถูกขับเคลื่อนโดยการคาดการณ์ว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าถึง 300 ล้านคันทั่วโลกภายในปี 2030 ซึ่งจะคิดเป็นมากกว่า 60% ของยอดขายรถยนต์ใหม่นวัตกรรมด้านการรีไซเคิลอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความยั่งยืนของอุตสาหกรรมลิเธียมตลาดรีไซเคิลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วโลกคาดว่าจะมีมูลค่าถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2027 และการคาดการณ์ชี้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่หมดอายุการใช้งาน
จะมีปริมาณถึง 1,336.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงภายในปี 2040 ขณะเดียวกันการกระจายแหล่งผลิตลิเธียมไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกจะช่วยลดความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์แม้ว่าการผลิตลิเธียมส่วนใหญ่จะอยู่ในลาตินอเมริกาออสเตรเลียและเอเชียแต่ยุโรปอเมริกาเหนือบราซิลและแอฟริกาก็เป็นภูมิภาคที่กำลังถูกสำรวจซึ่งจะช่วยให้มีอุปทานลิเธียมที่มั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นรวมถึงช่วยบรรเทาความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการกระจุกตัวทางภูมิศาสตร์เมื่อมองไปข้างหน้าลิเธียมจะยังคงมีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติพลังงานโลกอย่างแน่นอนดังนั้นขณะนี้เราจึงอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญซึ่งการตัดสินใจในวันนี้จะกำหนดอนาคตของทั้งสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าการสร้างสมดุลระหว่างความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและชุมชนท้องถิ่นจึงเป็นความท้าทายร่วมกันของทุกภาคส่วนเทคโนโลยีการสกัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศจะเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน